วันนี้จะบอกว่าเป็นเอพิโซดพิเศษนะคะอยากให้ทุกคนติดตามมากๆเพราะว่าฟ้าจะพาทุกคนไปตามติดชีวิตออยแต่ว่าจะเป็นชีวิตยังไงนั้นเราไปดูกันค่ะเดี๋ยวฟ้าพาไปแต่ว่าตอนนี้สายแล้วรีบไปก่อนตอนนี้ฟ้าก็อยู่ที่คลินิกแล้วค่ะนัดเจอออยที่คลินิกเลยนะคะถึงไหนแล้วเนี่ยเอ้าอยู่นี่แล้วมาช้านะคะไปไหนมาคะหลงเลยเขาบอกให้ไปซีซั่นไหนนี่บอกผิดเองออยเลยกลายเป็นสายเลยนะคะที่จริงไม่ใช่อะไรตั้งใจให้ตัวเองแบบมาถึงก่อนเพื่อนเลยก็เลยบอกแต่ว่าให้เพื่อนหลงเราจะได้กลายเป็นแบบเรามาถึงก่อนตื่นเต้นไหมเต้นค่ะสายแล้วค่ะเรานัดกัน10:30แล้วตอนนี้11:00กว่าแล้วเดี๋ยวรีบเข้าไปเอาคิวเพราะว่าที่นี่คนเยอะมากให้ด้วยคือแบบเรามารอไงเราจะได้แบบมีอะไรทำการทำอะไรของเราก็คือกินอุ้ยนี่พูดถึงนะเพื่อนๆอยากจะบอกว่าออยกับฟ้าอยู่กันมาหลายสมัยมากแต่สมัยหน้าแรกหน้าเก่ามันไปทำครั้งแรกก็ไปรอนี่แก่กันแล้วยังจะต้องมานั่งรอทำศัลยกรรมรอบ2อีกหนีกันไม่คนจริงๆเนาะไม่กลัวหนีแล้วต้องไปปะก็มองวงแก่อยู่แล้วใช่ปะแล้วก็ไปเห็นบัตรประชาชนก็ไม่ทำไมบอกแล้วว่าอยู่กันมาทุกสมัยทำไมดูหน้าแรกมึงอย่ารู้พูดประจานเลยปะนี่ใครคะเป็นเพื่อนกันมาหลายปีกูขออะไรอย่างได้ปะทำบัตรประชาชนใหม่เถอะเดี๋ยวกูทำหน้าใหม่ก่อนเดี๋ยวกูไปทำอ๋อมีเหตุผลจะสวยให้ดูนี่อันนี้เราทิ้งเลยเนาะหักเลยตื่นเต้นปะมาปรึกษากันตื่นเต้นแหละชิลเชื่อใจดูรีวิวจะได้แบบเห็นแบบสิ่งสวยงามจะได้แบบลืมความกลัวไปจมูกนี่ทำอะไรมาบ้างเลยจมูกมีเสริมซิลิโคนครับแล้วก็ไปฉีดเพิ่มมีเติมกี่ครั้งครับเติมบ่อยกว่าซึ่ง2 ครั้งสำคัญได้คือหมายถึงว่าเสริมมาแล้วจมูกมันยังเตี้ยไปหน่อยเราก็เลยฉีดเพิ่มเพื่อให้จมูกมันโด่งขึ้นสูงขึ้นเหมือนกับว่าตอนนี้ไม่ได้เหมือนเคยย้อนเลยจะเหมือนแม่มดครับผมหรือว่ามันเป็นสารที่เขาเคยฉีดเราย้อยลงมาน่าจะนานแล้วด้วยใช่ไหมใช่ค่ะฉีดประมาณ5 ปีที่แล้วคือต้องบอกว่าฟิลเลอร์สมัยก่อนเนี้ยก็จะยังไม่พัฒนามาดีเท่ากับสมัยนี้บางส่วนเนี่ยก็คืออาจจะยังไม่คงตัวมากนะทำให้เกิดการไหลง่ายบางทีก็จะเป็นพวกคอลลาเจนเหลวซิลิโคนหรืออะไรพวกนี้นะครับแต่เท่าที่คลำตัวเนื้อจมูกของเราเนี่ยก็คือเหมือนว่ามีลักษณะการที่ตัวฟิลเลอร์มันไหลไปตรงด้านข้างบนใกล้หัวตานิดหน่อยที่ตัวที่มันเริ่มย้อยลงมาตรงนี้น่าจะเป็นสารที่เขาฉีดมาเทรนจมูกทุกวันนี้นะจมูกเราจะไม่เน้นแบบว่างุ้มๆยาวๆมาเท่าไหร่แต่จมูกเราอยากให้มันเชิดขึ้นนิดนึงแล้วก็แบบสันจมูกก็คืออยากให้โค้งลงหน่อยก็จะทำให้หน้าดูหวานขึ้นนี้ทุกวันนี้เนี่ยเทคนิคในการทำแก้และเลาะสารพวกนี้ที่ดีนะมันจะทำเป็นเทคนิคโอเพนกันเหมือนเทคนิคเกาหลีแต่ให้ตัวปลายจมูกเนี่ยเหมือนแบบว่าโยกขึ้นมาบีบขึ้นมาอย่างนี้ถ้าเราเสริมซิลิโคนเฉยๆเนี่ยโดยทั่วไปแล้วมันจะยกไม่ค่อยขึ้นตัวปลายจมูกในช่วงนี้นะเพราะว่าจมูกคนไทยโครงสร้างของเราเนี่ยไม่ค่อยแข็งแรงคือเราต้องการโครงสร้างของวัสดุเพื่อเข้ามารับน้ำหนักตรงช่วงปลายจมูกนี้ก่อนเขาเรียกว่าการยืดผนังกั้นจมูกด้วยกระดูกอ่อนของเราก็มีการใช้กระดูกอ่อนหลังหูบ้างมีการใช้เซปตัมบ้างบางที่ก็มีใช้กระดูกซี่โครงของเราเองเพื่อนหนูถ้าโอเพนก็คือแบบจะช่วยแก้ปัญหาจะตอบโจทย์เพราะว่า2 เรื่องเลยอันที่1คือแก้โครงสร้างที่ไม่แข็งแรงด้วยอันที่2ก็คือได้เรื่องเลาะสารนี่เวลาเราทำผ่าตัดโอเพนเราก็จะเหมือนเปิดจมูกขึ้นมาไงอาจจะน่ากลัวหน่อยใช่อันนี้หมอทำเป็นรูปกราฟิกให้ดูแล้วกันเนี่ยพอเวลาเราเปิดขึ้นมาเราก็จะเข้าไปเห็นข้างในอย่างเงี้ยคือสารมันก็จะแบบว่าซ่อนอยู่ข้างในมันชอบไหลเนาะมันชอบไหลข้างหน้าข้างซ้ายข้างขวาตรงนี้ที่เราเห็นข้างอย่างนี้แต่ตัวที่มันงุ้มมันจะไหลลงไปข้างล่างในช่วงนี้เดินลงไปใกล้ๆตรงปากตรงนี้เลยก็มีบางทีเรามองด้วยตาเปล่าเราอาจจะแบบสันนิษฐานเอาเองว่าอาจจะเป็นตรงนี้แต่บางทีถ้าเปิดมาคือเห็นได้หมดเลยเห็นกว่าจะเห็นชัดกว่าดูโอเพนเลย
เรื่องจมูกโอเคคราวนี้ดูเรื่องคางนะครับคางนี้เห็นว่าฉีดมาเหมือนกัน ฉีดมาแล้วก็ไปล้อออก2 ครั้ง ครับผม แต่ก็ยังไม่หมด เป็นแผลเป็นยาวเลยคือแผลเนี่ยลากจากข้างเนี้ยนะมาสุดที่ข้างหนึ่งเลยนี่ปูดล้อพักเนื้อใช่ไหมครับไม่ได้เสริมซิลิโคนมาแล้วครับ ไม่ได้เสริม ทรงที่เราต้องการคืออยากให้มันดูแบบว่าเล็กลงหน่อยแล้วก็ต้องเข้าไปเลาะแก้เนี่ยตัวที่เป็นก้อนเวลามองจากด้านข้างนะจะเห็นเลยว่าเหมือนจากตัวรูปร่าง ก้อนมาเนี่ยอันนี้น้องมีน้องอยู่ ขอดูหนักใจถือว่าเป็นเคสยากใช่ไหม ตัวคางเขานี่ถือว่ายากกว่าเคสทั่วไปค่อนข้างเยอะเลยแต่สิ่งที่เขาต้องทำเนี่ยต้องเสริมซิลิโคนด้วยต้องเลาะของเดิมคือของเดิมเนี่ยไม่ได้มีแค่สารเหลวแล้วนะผ่านมา2 รอบก็จะมีคอนกรีตต่างหาก งานยาก แผลใหม่จะสวยกว่าใช่ไหมคะ แผลใหม่ต้องสวยขึ้น ถ้าเป็นเสริมใหม่นะแผลเรานิดเดียวแผลแบบแค่ประมาณเนี้ยเป็นนึงอะไรเงี้ยจิ๋วๆนิดเดียวอยู่ข้างหน้านี้ทางเสริมใหม่จะใช้เวลาสักประมาณ 30-45 นาทีประมาณนั้น เร็วมาก เทคนิคการเสริมซิลิโคนของหมอนะก็คือจะใส่เป็นซิลิโคนที่มันมีขาซิลิโคนหมอไม่ได้ใส่ไปทั้งแท่งนะทั้งจมูกแล้วก็คางจะต้องมีการหลอกก่อน ให้ทรงเข้ากับ เขาใช่ครับคือองศาคางที่ถูกต้องเลยนะต้องมาตามช่วงมือกรอบหน้าอย่างนี้เลยแล้วต้องชี้หน่อยเนี้ย ด้านหน้านี้ มันจะเฉียงข้างหน้านิดนึงคือไม่ยื่นมาก อย่างเงี้ยเรียกยื่นไปอย่างเงี้ยยื่นไปไม่สวยใช่มันจะต้องแบบว่าเฉียงสัก45 องศาอย่างเงี้ยนะเติมมานิดหน่อยอย่างเงี้ยรูปหน้าเขาจะดูว่ายาวขึ้นดูมีปลายคางทรงที่นิยมที่สุดทุกวันนี้คือให้มันดูเรียวขึ้นและปลายแบบมนๆหน่อยก็ถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์พอแก้ไขได้นะครับเป็นเคสที่ยากหน่อยอาจจะต้องใช้เวลาอยู่ในห้องผ่าตัดอย่างพอสมควรนะครับ อย่างเคสของออยก็คือจมูกคางพร้อมกันอันนี้ใช้เวลานานไหมคะ ก็ของที่เรา ถ้าแบบอยากทำทีเดียวเลย สามารถทำพร้อมกันได้จมูกจะทำงานกว่าจมูกเป็นที่มีโอเพนอาจจะใช้เวลาประมาณ3 หรือ 4 ชั่วโมงได้ขึ้นกับความยากขึ้นกับสารที่อยู่ข้างในนะครับเราก็เลยมักจะผ่าตัดร่วมกับการให้ยานอนหลับแล้วก็จะมีฉีดยาร่วมด้วยคือตอนทำเนี่ยคือจะหลับไปเลยนะก็คือจะไม่รู้เรื่องจะไม่ต้องเจ็บครับทำจมูกเสร็จแล้วก็ทำคางต่อตื่นแล้วก็ค่อยตื่นมา สวย วันที่ทำผ่าตัดอะเราก็จะต้องมีเพื่อนหรือว่ามีญาติเนี่ยมาคอยดูแลมารับกลับด้วยเนี่ย เป็นหนูแล้วล่ะค่ะนี่ไปด้วยกันตั้งแต่สมัยที่เขาทำจมูกแรกไปฉีดก็ไปด้วยกันอยากฉีดไงเป็นไงล่ะต้องมาแก้เลยก็ทางคลินิกเขาบอกว่าแบบเนาะเดี๋ยวมันสลายได้เองแต่สรุป ไม่สลาย ไม่สลายไปเป็นปัญหาเลยตอนนี้เราพังมาแล้วครั้งนี้เราต้องปัง ปัง ต้องมี อันนี้เอารีวิวให้ดูค่ะเขาก็ชอบมีเรฟเฟรนซ์ให้คุณหมอดูไหมว่าชอบแบบไหน คือการเอารูปทรงมาให้หมอดูอะเป็นเรื่องที่ดี ค่ะ ทั้งรูปที่ชอบแล้วก็รูปที่ไม่ชอบด้วยนะก็อยากให้ความมั่นใจนะให้เราสบายใจเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการผ่าตัด ต้องงดพวกวิตามินอาหารเสริมพวกนี้จะทำให้เลือดออกง่ายก่อนผ่าตัดคือเราไม่อยากให้เลือดออกเยอะ งดนานไหมคะ ต้องงด2 อาทิตย์วิตามินที่ทำให้เลือดออกง่ายน้ำมันปลาอย่างเงี้ยวิตซีวิตเดียอะไรพวกนี้ อย่างเคสของออยถ้าแบบมีทั้งขูดเลาะแล้วก็แก้ด้วยให้เขาแบบใช้เวลาในการพักฟื้นนานไหม คือ คะ เคสแก้เนี่ยจะต้องบอกตามตรงว่านานขึ้นมาหน่อย จากปกติอาจจะแบบแค่ไม่กี่วัน3-4 วันอาจจะเพิ่มขึ้นมาเป็นสักประมาณ1-2 อาทิตย์ประมาณนั้นก็ระหว่างนี้นะก่อนจนถึงวันผ่าตัดเนี่ยเราสามารถเตรียมตัวของเราเพิ่มเติมได้ไปดูรูปแบบอย่างที่ชอบนะแล้วก็เตรียมเอาเดี๋ยววันทำเราคุยกันคุณหมอแบบนี้แบบนั้นอย่างนี้โอเคไหมอย่างเงี้ยเข้าหน้าเพจ Facebook V Clinic ดูทุกวันเลยก่อนนอน ดูทุกวันเลยไฟฝันอยากแบบอยากผ่าแล้ว ส่วนในเรื่องของห้องผ่าตัดก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่หมอก็จะดูแลให้ดีที่สุดนะครับก็เดี๋ยวเจอกันอีกทีวันผ่าตัดนะครับ ได้ค่ะขอบคุณนะคะ ได้ไวสุดตอนนี้จะเป็น 18 กุมภาค่ะ สะดวกไหมคะ สะดวกเนาะถ้างั้นเดี๋ยวหนูลงวันให้เป็น 18 กุมภาเดี๋ยวก่อนล่วงหน้า 14 7 3 1 วันนะคะ จะมีเจ้าหน้าที่โทรแจ้งว่าให้เริ่มงดทานอะไรบ้าง ตอนนี้คนไข้ก็เริ่มงดทานได้เลย จะเป็นพวกวิตามินซีอาหารเสริมเหล้าเบียร์พวกเนี้ยโอเคค่ะ เรียบร้อยค่ะกลับได้เลยนะคะขอบคุณค่ะ โอ้ยเป็นไงนานเลยนะเคสมึงนานสุดกูว่าเพราะอะไรรู้ว่าแบบมันทั้งแก้ไขด้วยแล้วก็เป็นเคสยากด้วยแต่คุณหมอแบบดูเก่งนะ แต่ว่าหมอดูละเอียดดี เขารู้ถึงแบบสัดส่วนหน้าคางอะไรกูเชื่อว่าครั้งนี้ต้องออกมาโอเค คิดเหมือนกันว่าน่าจะโอเค เพราะว่าปรึกษานานมาก มันเป็นเคสยากอ่ะ แต่ก็ยังแอบตื่นเต้นแล้วก็แบบรอผลลัพธ์ว่าจะเป็นยังไง ตื่นเต้นแทนที่ก็อยากเห็นอยากแบบรอถึงวันผ่าตัดแล้วก็แบบพักฟื้นเสร็จอะอยากดูแบบนิวออยแล้ว ต้องสวย ใช่
ช่ มึงต้องสวย แต่ตอนนี้มึงรู้ว่าอะไร อะไร กูต้องกิน ตอนนี้กูหิวมากไปหาอะไรกินก่อน มึงกินอะไรดีอ่ะหิว หิวเหมือนกันแต่ยังนึกไม่ออกเลย มึงอยากกินอะไรปะล่ะ อยากกินอะไรอร่อยๆอ่ะเพราะว่าเดี๋ยวตอนผ่าตัดก็จะแบบต้องกินอาหารแบบดีๆดูแลสุขภาพไง อ๋อ ตรงนี้อยากกินอะไรที่แบบว่าตามใจปากนิดนึง ไปกูให้มึงเลือก เพราะว่ากูคิดไม่ออกไม่เป็นไรอย่าไปดูก็ได้พอถึงห้างแล้วก็ดูว่าอยากกินอะไร เดี๋ยวค่อยไปดูอีกที แซ่บๆเรื่องมาก แต่ก็ต้องยอมเขาอ่ะเพราะอย่าเขาจะต้องไม่ได้กินอะไรแบบนี้เดือนหนึ่งเคให้เลือกวันหนึ่ง คนเลือกใช่ปะ จ้ะ เลือกได้แล้วขอกินส้มตำวันหนึ่งเพราะว่าหลังจากผ่าตัดแล้วเนี่ยจะไม่ ปลาร้างด จะไม่สามารถกินปลาร้าได้อีก วันนี้ก็เลยขอเลือกเป็นส้มตำแซ่บ โอเคค่ะตำปลาแดกจัดไป ระหว่างรออาหารนะคะ ยังคงดูทรงกันต่อนะคะ สรุปเลือกได้ยังทรงไหน ๆทรงแบบน้องคนเนี้ย อิ่มมาก อิ่ม ค่ะ มากเลย พูดตามทำไม ก็อย่าพาออยมาซ่อมข้อมือนิดนึงนะคะ วันนี้เป็นวันของออยจริงๆค่ะ เวรกรรมเลยของกูเนี่ยต้องมาตามไปนู่นไปนี่ทั้งวันเลย ดีแล้ว อันนี้ One eternity later. ตอนนี้ทุกอย่างก็เรียบร้อยนะคะ กินข้าว เดินเล่น ซื้อของซ่อมของ แล้วก็ตอนนี้เรากำลังจะกลับไปที่ออฟฟิศทำงานต่อนิดหน่อย สู้ๆ โอเค ก็กลับมาอยู่ที่ออฟฟิศแล้ว เลยคิดว่าอยากจะมาบอกเพื่อนๆถึงเหตุผลที่เราทำรายการนี้ และทำไมฟ้าถึงต้องบันทึกเหตุการณ์ทุกๆอย่างเกี่ยวกับการทำศัลยกรรมครั้งนี้ของออยค่ะ ถามออยว่าอะไรคือจุดเริ่มต้นที่ให้ออยอยากทำศัลยกรรมครั้งนี้ แน่นอนผู้หญิงทุกคนอยากสวย แต่สำหรับออยคิดว่าการทำศัลยกรรมครั้งนี้เพื่อเรียกความมั่นใจกลับคืนมาทำไมถึงเรียกความมั่นใจกลับคืนมา เพราะว่าออยคิดว่าความมั่นใจที่ออยเคยมีมันหายไป ตั้งแต่ออยเกิดปัญหาจากการทำศัลยกรรมครั้งก่อน เพราะว่าด้วยความที่ว่าเราอ่ะไม่มีความรู้เรื่องการศัลยกรรมในสมัยนู้นเนาะก็ใครแนะนำก็ไปฉีดตามเพื่อนบ้างเติมนี้นิดเติมนี้หน่อยอะไรเงี้ยแต่ตอนที่เราไปฉีดอ่ะเขาก็บอกว่ามันจะหายไป6 เดือน แต่พอเวลาผ่านไปซึ่งหลายปีมากมันก็ยังอยู่ กลายเป็นว่ามันกลายเป็นก้อน พอมันเป็นก้อนมันเริ่มห้อยลงมาออยเริ่มรู้สึกแย่มากแล้วก็เลยตัดสินใจไปผ่า ร้องไห้ตลอดเลยตัดสินใจไปผ่านะคะทุกคนอาจจะไม่รู้ว่าร้องไม่ได้อะ พูดไม่ได้จะร้องดังเลยอ่ะ คุณร้องด้วยเฉย ทุกคนอาจจะไม่รู้ว่าทำไมถึงรู้สึกเหมือนจะร้องไห้ตลอดเวลาทุกคนไม่ได้เป็นอาจจะไม่รู้ว่ามันรู้สึกแย่มากๆที่มันเกิดปัญหากับหน้าเราอะไรเงี้ยทุกคนอาจจะไม่รู้ว่าทำไมออยถึงร้องไห้นะคะ แต่ว่าการที่มันเกิดกับหน้าเราอะมันรู้สึกแย่มากๆเลย รู้สึกเข้าไปในใจเราอะแม้กระทั่งกับแม่เราอะยังแบบน่ากลัวลูกอะไรอย่างเงี้ยแล้วที่เขาเห็นหน้าเราอะเนาะเราก็รู้สึกโอ้โหขนาดแม่เราเองอะยังรู้สึกกลัวเราเลยอะที่มันเป็นอะแล้วคนอื่นจะคิดยังไงอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้ออยรู้สึกว่าต้องแก้ไขปัญหานี้เลยตัดสินใจไปผ่าออกพอผ่าออกมันก็ไม่หมดเลยผ่าหลายครั้งก็ยังไม่โอเคด้วยความที่ว่าออยอาจจะหาหมอที่ไม่ได้หาข้อมูลที่ดีพอมันเลยยิ่งทำให้เกิดรอยแผลเป็นเยอะขึ้นยิ่งกว่าเดิมถามว่าไอ้ที่มันย้อยมันห้อยลงมามันยุบลงแต่กลับได้แผลเป็นแล้วก็รูปทรงครั้งที่มันแปลกไปที่มันไม่ธรรมชาติผิดรูปอะไรเงี้ยค่ะเลยทำให้ออยมีผลกระทบในการใช้ชีวิตประจำวันการทำงานอะไรอย่างงี้อาจจะบางครั้งเราไปออกกล้องเราก็ไม่กล้าหันข้างไม่กล้าเงยอะไรอย่างเงี้ยไม่เซลล์ไม่มั่นใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ยิ่งตอนออยแต่งงานอะเวลาแต่งงานมันจะต้องมีถ่ายรูปพรีเวดดิ้งถ่ายอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆเราก็อยากเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดในวันแต่งงานเนาะแต่บางครั้งปัญหาตรงนี้มันก็ทำให้เรานอยเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ออยก็ผ่านตรงนั้นมาได้ด้วยความที่เราก็พยายามบอกตัวเองว่าวันหนึ่งเราจะต้องหาวิธีแก้ไขมันอะไรอย่างเงี้ยหลังจากที่ออยก็ผ่านอะไรมาเยอะแยะเนาะผ่านมีดไม่รู้กี่รอบนะคะก็ได้มาคุยกับฟ้าได้มาปรึกษากับฟ้าหาข้อมูลกันว่าจะมีตรงไหนไหมที่ช่วยแก้ไขตรงนี้ให้ออยได้ ไอเราก็อยากช่วยเพื่อนอะไรเงี้ยแล้วก็ไปศึกษาหาข้อมูลหาหลายที่ก็จนมาจบที่นี่ว่าเขารับทำแล้วก็แบบ ใช่ ผลงานโอเคด้วย ใช่ค่ะแล้วก็จริงๆอยากให้ทุกคนนะคะ
เอาตรงนี้ของออยอะเรียนรู้เพื่อที่จะไม่พลาดเหมือนออย อยากให้ทุกคนเอาเก็บไปศึกษาแบบไม่ต้องมาพลาดหรือว่าเจออะไรแย่ๆแบบนี้ ทุกคนอาจจะไม่รู้สึกหรอกว่ามันแย่มากแต่ว่าตัวออยรู้สึกแย่จริงๆ อยากให้ทุกคนก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไรเงี้ยอยากให้ศึกษาให้ดีวันหนึ่งมันพลาดมาแล้วมันแก้ไขกลับให้มาดีเหมือนเดิมยากมากเพราะว่าไม่ว่าบางครั้งเราอาจจะไปเจอไม่รู้ว่าหมอแบบไหนอะไรยังไงเนาะมันไม่สามารถคาดเดาได้เลยว่ามันจะดีอะไรอย่างเงี้ย เป็นไรงั้นตอนนี้เราต้องทำให้มันดีให้มันถูกต้องแล้วก็เราจะไม่พลาดอีก ใช่ ทำไมฟ้าถึงอยากทำรายการนี้เซกเมนต์ใหม่เนี่ยให้ทุกคนได้ดูนะคะ ก็อย่างที่เห็นเนาะปัจจุบันการศัลยกรรมมันเป็นที่แบบตอบรับเปิดกว้างมากแล้วนะคะ ก็สำหรับผู้หญิงมีประโยชน์แน่นอนนะคะ ถ้าได้ดูรายการนี้จะทำเพื่อประโยชน์ของผู้หญิงเกี่ยวกับเรื่องศัลยกรรม ด้านดีด้านลบข้อดีข้อเสียสำหรับผู้ชายก็ดูได้เพราะว่าฟ้าเห็นปัจจุบันเนี่ยผู้ชายทำกันเยอะแยะมากมาย แล้วก็สำหรับผู้ชายที่ไม่ได้ทำเลยนะคะ ก็สามารถดูได้เช่นกันฟ้าคิดว่ามันเป็นประโยชน์สำหรับแบบทุกคนอะชายทำชายไม่ทำเพราะว่าอย่างผู้ชายที่เขาไม่ได้ทำก็สามารถเข้ามาดูเพื่อเป็นประสบการณ์ แล้วก็แบบได้รับรู้ถึงแบบมุมมองของคนที่เขาทำศัลยกรรมอะก็ส่วนถัดมาก็อยากบอกเล่าประสบการณ์แล้วก็ความรู้ให้ทุกคนได้เห็นซึ่งออยก็ยินดีที่จะเอาเนี่ยประสบการณ์ของตัวเองมาให้ทุกคนได้เรียนรู้นะคะ อย่างที่บอกว่าศัลยกรรมเป็นที่ยอมรับปัจจุบันก็จริงแต่ใช่ว่าทุกที่ จะดี ใช่ครั้งนี้นะคะเราก็เลยอยากบอกทุกคนว่าควรเลือกแพทย์ที่ดีคลินิกที่ดีมีประสบการณ์แล้วก็รายการนี้ที่เราจะทำให้ดูก็คือทุกอย่างจะเรียลหมดและอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่ฟ้าอยากพูดถึงก็คือเรื่องของ perspective นั่นก็คือทัศนคติมุมมองเชื่อว่าทุกๆคนเนี่ยมีการมองทุกเรื่องราวในมุมที่แตกต่างกันออกไปอย่างออยเองนะคะออยก็มีที่มามี back story มีเรื่องราวของตัวเองและฟ้าเชื่อว่าทุกๆคนนะคะก็มีเช่นเดียวกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามด้วยนะคะว่าออยจะเป็นยังไงก็มาถึงวันผ่าตัดจริงแล้วนะคะวันนี้จะทำเป็นเทคนิคโอเพนนะคะจะใช้กระดูกอ่อนเสริมความตั้งแก